ที่นี่แล้วผมรู้สึกมันมีความร่มรื่นนะพี่แล้วก็เป็นร้านอาหารที่ผมว่ามันมีฟีลเหมือนเป็นบ้านมากๆเลยครับผมรู้สึกว่าขอเนี้ยตอนเมื่อเช้าที่ผมขับรถมาเสร็จแล้วเดินเข้ามาเราก็รู้สึกได้ถึงการโอบล้อมแล้วมันเป็นสเปซที่ผมจำได้ผมก็มาหยุดแล้วก็ยืนมองต้นไม้อยู่สักพักเลยพี่ซึ่งต้องบอกว่ามันแตกต่างจากตอนแรกที่พี่โอกับพี่ต้องมาทำเพราะว่าตอนแรกตรงนี้มันเป็นที่จอดรถหมดเลยใช่ไหมใช่เป็นลานจอดแล้วก็รถก็จะจอดเข้ามาถึงตัวอาคารเลยแหละครับเหมือนคนลงจากรถแล้วเข้าร้านอาหารเลยประสบการณ์มันไม่เกิดครับแต่นี้มันเหมือนมีประสบการณ์อะไรบางอย่างที่เดินเข้ามาจากข้างนอกเข้ามาข้างในอะไรเงี้ยครับวันนี้ที่เรามาที่เขาใหญ่กันนะครับเป็นร้านอาหารบวกคาเฟ่บวกร้านขายของฝากบวกร้านขายของฝากด้วยแต่ว่าวิธีการในการออกแบบที่นี่เนี่ยเหมือนพี่จะใช้หลักการในการเหมือนออกแบบบ้านเลยใช่ไหมใช่ครับเดี๋ยวเราค่อยๆไล่ดูกันไปทีละส่วนนะเดี๋ยวชวนพี่โอ๋พี่ต้องลงไปด้านล่างกันนะครับได้ครับอันนี้นี่คือต้นอะไรนะครับพี่ต้นคูนนะครับหรือต้นราชพฤกษ์ซึ่งต้นไม้ที่เราเห็นหลักๆก็คือจะเป็นต้นไม้เดิมที่คงไว้หมดเลยนะฮะจะมีต้นนี้เป็นต้นเดิมแล้วก็ต้นข้างหลังนั้นต้นเดิมครับแต่ว่าต้นนี้กับต้นนี้เป็นต้นใหม่ที่เรารู้สึกว่าถ้ามันมีขอดแล้วเนี่ยมันก็คงน่าจะต้องมีต้นไม้ให้มันเพิ่มความเขียวเพิ่มร่มเงาครับอยากให้พี่โอ๋พี่ต้องเล่าแบ็กกราวด์ก่อนเลยครับว่าทำไมถึงมาออกแบบที่นี่ได้แบ็กกราวด์พี่อาจจะแบ่งเป็น3เรื่องเรื่องแรกก็คือเรื่องโอนเนอร์กับความต้องการของเขาครับคนที่มาติดต่อตื่นนี่ก็จะเป็นชื่อคุณนัทเป็นรุ่นที่3แล้วที่ทำร้านอยู่ที่นี่คือกิจการเนี่ยมันเริ่มตั้งแต่รุ่นที่1ก็คือคุณยายของคุณนัทครับชื่อคุณยายบุญมีท่านก็จะเหมือนกับมีแปลงทำเกษตรมีสวนฝรั่งอยู่ข้างในแล้วก็เหมือนกับมาขายผลิตภัณฑ์ที่มาจากสวนเขาดูตรงข้างหน้านั่นนะครับแล้วก็เป็นเพิงที่ถ้าสมมติเรานึกถึงเวลาเราขับรถไปตามต่างจังหวัดก็จะเหมือนกับเป็นบ้านแล้วก็มีเพิงอยู่ข้างหน้าแล้วพออันนั้นเป็นรุ่นแรกตกทอดมาถึงรุ่นที่2รุ่นที่3เนี่ยกิจการมันก็เริ่มโตครับพอมาถึงรุ่นที่3ที่คุณนัทเข้ามาดูแลเนี่ยก็เริ่มมีร้านอาหารเพิ่มขึ้นจากที่ขายของฝากแล้วก็มีร้านกาแฟรับแขกไปใครมาหรือนักท่องเที่ยวมาครับแต่ทีนี้มันมีช่วงที่เป็นช่วงโควิดนั้นตอนนั้นจำได้ประมาณ 3-4 ปีที่แบบเหมือนเรื่องเศรษฐกิจไม่ค่อยดีเขาก็รู้สึกว่าถ้ามันได้มีการทำร้านใหม่หรือต่อเติมเพิ่มเติมมันน่าจะนอกจากเพิ่มรายได้แล้วเนี่ยมันน่าจะเพิ่มความมีชีวิตชีวาให้กับในครอบครัวของเขาด้วยครับก็ได้เป็นที่มาที่ก็ติดต่อตื่นใช่เข้ามาแล้วก็โดยบรีฟตอนแรกก็คืออยากทำส่วนที่เพิ่มเติมก็คือเป็นร้านขายของฝากเนาะตรงฝั่งนี้แล้วก็คาเฟ่เป็นหลักครับส่วนที่เป็นร้านอาหารเนี่ยเขามีอยู่แล้วแต่ว่าอยากจะปรับอะไรเล็กๆน้อยๆให้มันเหมือนกับไปด้วยกันได้ทั้งหมดครับถ้าเกิดว่าให้เล่าว่าของเดิมมีอาคารแค่ไหนแล้วก็เป็นยังไงบ้างของเดิมเนี่ยจริงๆโลเคชั่นตรงนี้มันค่อนข้างดีมากเลยเนาะมันอยู่ตรงปากทางเข้าเขาใหญ่คณะรัฐนะครับแต่ว่าแบบเดิมอาคารเดิมเนี่ยมันเหมือนกับหลบเข้ามาอยู่ข้างในซ้ายครับครับตัวอาคารมันก็จะเหมือนกับสุดอยู่แค่ตรงแถวด้านซ้ายมือมันจะไม่ได้มีด้านนี้กับตรงที่มันเป็น3ชั้นครับก็มันจะเป็นร้านอาหารเป็นคาเฟ่แล้วก็จะเป็นเพิงเป็นเต็นท์สำหรับขายของฝากของคุณแม่คุณพ่อที่มักจะไปอยู่ตรงนั้นบ้านๆนะคือเรามาถึงเราไม่รู้สึกว่าเขาเป็นแบบนักธุรกิจหรือว่านักขายเลยนะรู้สึกว่าเขาเป็นแบบมีความน่ารักมากกว่าแล้วดูเขาก็จะภูมิใจในความแบบเป็นชาวไร่ชาวสวนของเขาด้วยเหมือนกันเพราะแบบอย่างที่เขาขายของเขาก็จะมีสโลแกนที่แบบทำกินอย่างไรทำขายอย่างนั้นคือขายในสิ่งที่เขาทำกินเองอะไรเงี้ยแล้วก็เหมือนกับเป็นเซนส์ของการแบ่งปันให้กับคนที่มาครับแล้วก็อีกส่วนหนึ่งที่เราเห็นกันก็คือเรื่องของคุณยายเนาะครับครอบครัวนี้เขาให้คุณค่าเรื่องของความกตัญญูชื่อร้านมันคือสวนคุณยายคือตั้งชื่อเคยถามเหมือนกันนะเขาก็บอกว่าเหมือนกับว่ามันเป็นการตกทอดแล้วก็จะได้ระลึกถึงคุณยายซึ่งคุณยายเหมือนกับเป็นรุ่นแรกที่เหมือนกับส่งผ่านความรู้ต่างๆในเรื่องแบบทำกินยังไงทำขายอย่างนั้นหรือว่าความรู้สึกต่างๆที่คุณแม่มีให้คุณยายมันก็ถูก
บ่มเพาะแล้วก็สะสมมาเรื่อยๆให้กับจนเกิดเป็นร้านตอนที่เราก่อนเขาจะมาทำครับกับอีกประเด็นหนึ่งตอนที่เป็นเรื่องโจทย์เรื่องการขายเนาะเรื่องการขายกับการแข่งขันในถนนธนรัตน์ที่แบบเหมือนตอนนั้นต้องก็ถามว่าแบบโอ้แถวนี้แบบเปิดคาเฟ่กันเยอะนะจะไหวไหมไหวเพราะว่าถ้าสังเกตว่าตั้งแต่หลังปีน้ำท่วมกรุงเทพมาแล้วเขาใหญ่มันบูมขึ้นมากครับโซนนี้แล้วก็คาเฟ่ขึ้นร้านอาหารขึ้นแบบนั้นมันแข่งขันค่อนข้างสูงก็ถามว่าแล้วแบบคือมองในเชิงว่าแล้วจุดขายคืออะไรเหมือนกับเวิร์กกับเราไปเรื่อยๆเพื่อที่ทีมแบรนดิ้งให้รู้ที่เข้ามาช่วยด้วยอาจจะเสริมพี่ต้องนิดนึงก็คือเวลาเรามาเขาใหญ่เราก็จะเห็นร้านหลายอย่างเนาะเป็นอิตาลีครับเป็นญี่ปุ่นเกาหลีอะไรเงี้ยมีทุกสัญชาติแต่เรารู้สึกว่าสิ่งเท่าที่เราคุยกับคุณนัทคุณพ่อคุณแม่กับเขาเนี่ยเขาตอนที่เราทำมันจะใช้คำว่าออเทนติกคือรู้สึกว่าเขามีต้นทุนคือความเป็นเกษตรกรกับการที่เขาทำไร่ทำสวนของเขาอยู่แล้วแล้วก็เขาใหญ่จริงๆเราก็แทบไม่ค่อยเห็นร้านประเภทนั้นอยู่มากเหมือนกันที่แบบใส่ดีไซน์เข้าไปหน่อยเราก็รู้สึกว่าอันเนี้ยมันเป็นเรื่องที่น่าสนใจเนาะแล้วก็ถ้าสมมุติว่าเขาได้ขายหรือเขาได้พูดในสิ่งที่ตัวเองเป็นนะเรารู้สึกว่ามันจะยั่งยืนกว่าเวลาเขาพูดเขาก็จะแบบพูดด้วยความภูมิใจแล้วก็มันก็จะอยู่ได้นานเพราะเป็นตัวเขาเป็นความจริงแท้ของเขาอะไรไม่ต้องไปแบบแกล้งเป็นอย่างอื่นหรือว่าเป็นอะไรที่เขาไม่ได้เป็นรู้สึกว่าจุดเนี้ยสำคัญตอนเราคุยกันเราก็เลยมาตั้งเป้าหมายว่าถ้าจะทำร้านนี้เราอยากให้มันไปถึงไหนแล้วก็สรุปมาเป็นเป้าหมายได้3ข้อเนาะข้อแรกเนี่ยคือเราจะทำยังไงให้เวลาร้านนี้ทำเข้ามาแล้วมันมีความรู้สึกระลึกถึงคุณยายที่เป็นชื่อมาของร้านที่มากับข้อที่2เนี่ยเราจะทำร้านนี้ยังไงให้มันให้พลังในการใช้ชีวิตกับครอบครัวของเขาด้วยข้อนี้อาจจะแปลกนะเดี๋ยวอาจจะอธิบายเพิ่มเติมนะแล้วก็ข้อสุดท้ายคงเป็นเรื่องของการขายการแข่งขันเราไม่ได้อินดี้มากถึงขนาดแบบจะเก็บตัวมันก็จำเป็นที่จะต้องแบบขายของเหมือนกันนะมันจะทำยังไงให้มันดึงดูดนักท่องเที่ยวแล้วก็มีความเตะตาแล้วก็แก้ปัญหาเรื่องไซส์ที่มันเป็นจุดด้อยของไซส์ตอนแรกเลยเรื่องจุดด้อยของอาคารเดิมนะครับเรื่องของไซส์ก็คือถนนด้านหน้าเนี่ยมันเป็นถนนธนรัตน์ใช่ไหมครับวิ่งจากถนนมิตรภาพที่จะเข้าไปสู่เขาใหญ่อันนี้รถก็วิ่งค่อนข้างเร็วแล้วก็ตัวอาคารพออย่างที่บอกว่าตัวอาคารเดิมเป็นตัว L มันหลบเข้ามาคือคนก็อาจจะขับผ่านไปเลยโดยที่แบบไม่มีอะไรที่แบบเตะตาหรืออะไรอย่างเงี้ยครับซึ่งตรงนี้ต้องอาศัยดีไซน์เข้ามาช่วยแหละครับทีนี้ถ้าเกิดอยากให้พี่โอ๋กับพี่ต้องเนี่ยเล่าถึงการออกแบบตัวคอร์ดยานนิดนึงครับเพราะว่าของเดิมเนี่ยตรงนี้มันจะเป็นที่จอดรถทำไมเราถึงเลือกที่จะให้มีแมสอาคารที่มันล้อมคอร์ดแบบนี้คือเราคิดว่าเรื่องประสบการณ์ของคนที่เข้ามาเป็นเรื่องสำคัญกับอีกส่วนหนึ่งความรู้สึกของครอบครัวเขาเองเวลาอยู่ในที่นี้ก็สำคัญเหมือนกันนะครับการวางอาคารล้อมคอร์ดเนี่ยมันทำให้เกิดความรู้สึกอบอุ่นแล้วก็เชื่อมต่อกันหมดระหว่างฝั่งนี้ไปฝั่งนู้นแล้วมันก็มองเห็นกันหมดซึ่งอันนี้มันเป็นความรู้สึกที่สำคัญสำหรับการเป้าหมายที่เราตั้งไว้ว่าแบบมันเป็นที่ที่ให้พลังชีวิตกับเขาให้รู้สึกเหมือนบ้านไม่ได้เป็นร้านขายอาหารจ๋าๆครับก็รู้สึกว่ามันสำคัญแล้วก็พยายามจะรักษาสีเขียวให้ได้เยอะที่สุดเพราะว่าจริงๆไอ้ความเป็นบ้านสวนเนี่ยมันก็สัมพันธ์กับเรื่องธรรมชาติเนาะมันก็ได้รู้สึกถึงสิ่งนั้นตัวเขาเองก็จะได้รู้สึกไม่แปลกแยกว่าไปอยู่ที่อื่นครับโอเคฮะเดี๋ยวเราอาจจะมาลงดีเทลในส่วนของพื้นที่ส่วนกลางนี้อีกทีนึงนะครับแต่ว่าเดี๋ยวนี้ก็จะชวนพี่โอ๋พี่ต้องไปดูด้านหน้าร้านนะครับแล้วก็ดูว่าวิธีการในการที่จะปรับเปลี่ยนฟอร์มอาคารรวมถึงการดีไซน์เอ็กซ์เทอรียร์เป็นยังไงบ้างตอนนี้พี่โอ๋พี่ต้องก็พามาด้านหน้าร้านเลยนะครับก็จะเห็นว่ามันมีความแตกต่างจากภาพเดิมชัดเจนเลยทีนี้อยากถามถึงเรื่องของการดีไซน์ exterior รวมถึงฟอร์มอาคารก็จะเห็นว่ามันมีความน่าสนใจมีการบิดแกนอะไรต่างๆด้วยที่มาที่ไปเป็นยังไงครับจริงๆคือมันเป็นการตอบเป้าหมายทั้ง3ข้อที่เมื่อกี้บอกแก็บไปซึ่งเดี๋ยวไล่ไปทีละข้อข้อแรกมันก็คือจะทำยังไงที่นี่รู้สึกถึงคุณยายได้ที่เป็นต้นกำเนิดถ้าจะขายของฝากขาย
คาเฟ่หรือว่าอาหารเนี่ยก็เหมือนกับการขายอยู่ในบ้านเป็นส่วนหนึ่งของ extension area ของบ้านเขาอะไรเงี้ยครับ ครับ เพราะฉะนั้นในรูปฟอร์มมันก็เลยเป็นหลังคาจั่วมีใช้สีที่มันเป็นองค์ประกอบสเกลความสูงอะไรเงี้ยมันก็จะมีความเป็นที่ไม่ได้แบบพับลิกมากก็จะดูเป็นมีความเป็นบ้านหน่อยครับแล้วก็อาจจะอธิบายถึงองค์ประกอบก่อนว่าอันนี้มันเป็นส่วนขายของฝากครับแล้วก็ตรงนี้เป็นคาเฟ่ที่สูง3ชั้นแล้วก็เป็นทางเดินตรงกลางครับเข้าไปครับส่วนร้านอาหารก็ให้อยู่ด้านหลังร้านอาหารใช่เพราะว่าอาจจะไม่ได้แบบรับแขกแบบเร่งด่วนครับซึ่งจริงๆถ้าเป็นของเดิมอ่ะขายของฝากจะอยู่ทางฝั่งนี้ใช่ไหมฝั่งนี้เป็นแล้วก็เป็นเต็นท์นะเป็นเต็นท์ครับส่วนคาเฟ่ของเดิมที่เป็นเหมือนฟิลร้านขายกาแฟสดเล็กๆก็คืออยู่ตำแหน่งประมาณนี้เหมือนเดิมใช่แต่ว่าสิ่งที่เปลี่ยนแปลงไปก็คือต้องการจะขยายพื้นที่ของคาเฟ่ให้มันรองรับคนได้มากขึ้นแล้วก็เพิ่มร้านขายของฝากเข้าไปครับเรื่องสเกลเนี่ยเราพยายามทำให้มันแบบเรารู้สึกว่าอาคารนี้อาจจะต้องขึ้น3ชั้นเพราะว่าในแง่ของการดึงดูดสายตากับนักท่องเที่ยวครับแต่เราอยากทำให้3ชั้นที่มันเป็นไม่ได้เหมือนบ้าน3ชั้นนะถ้าเราดูตัวอาคารมันจะเหมือนเป็นบ้านชั้นเดียวแต่วางซ้อนกัน3ระดับมากกว่าคือไม่ได้เป็นแบบแมสใหญ่ที่สูงเลยใช่เป็นการตอบด้วยสเกลเรื่องความรู้สึกของความเป็นบ้านสวนอะไรเงี้ยทีนี้ข้อที่2มันคือเรื่องของว่าจะทำยังไงให้พลังในการใช้ชีวิตกับครอบครัวเขาครับตอนนั้นก็เลยทำแบบเป็นสกีมาติก3ทางเลือกโดยที่พยายามทำให้มันตอบเป้าหมายทุกข้อนะเพียงแต่ว่าน้ำหนักมันต่างกันมันมีดีกรีที่เราทำเป็นอาคารแบบสมัยใหม่โมเดิร์นเลยเพราะว่าตอนนั้นแบบลองวิเคราะห์คิดว่ามันน่าจะคอนทราสต์จากของเดิมไปเลยไหมมันจะได้ขายได้อะไรอย่างเงี้ยเมทัลชีทเป็นเมทัลชีทอุ้มเลยนะฮะใช่หรือว่าบางอันที่เรารู้สึกว่ามันถ้ามันเป็นบ้านสวนมันน่าจะเป็นอาคารหลังเล็กๆกว่านี้นะเป็นหลังย่อมๆแล้วก็เอาไปกระจายอยู่เป็นคลัสเตอร์อย่างเงี้ยเป็นคลัสเตอร์อยู่ในแปลงสวนก็ทำเป็นอย่างนั้นไปเลยแล้วก็อันสุดท้ายก็คืออันนี้แหละที่เอามาเป็นอันที่เขาเลือกเขาคุยกันในครอบครัวแล้วเขารู้สึกว่าเหมือนได้กลับไปอยู่บ้านคุณยายอีกครั้งหนึ่งอะไรอย่างเงี้ยครับจริงๆความเป็นพื้นถิ่นมันเท่ได้เหมือนกันนะแล้วมันสามารถตอบเรื่องของการตลาดได้แล้วถ้าเราดีไซน์ดีๆซึ่งจริงๆมันคือการตอบเป้าหมายข้อที่3ว่าจะทำยังไงให้มันดึงดูดนักท่องเที่ยวหรือว่าสามารถแข่งขันได้ก็ถ้าเริ่มจากเรื่องแมสอาคารพอเรา develop ต่อเนี่ยเราก็คิดว่าเดิมเนี่ยมันมีแกนอาคารที่เป็นตัว L อยู่แล้วเราก็ต่อแกนอาคารจากชั้น2นะครับต่อจั่วขึ้นมาแล้วเห็นจั่วชั้น2เนี่ยจะเป็นแกนเดียวกันกับข้างหลังเลยส่วนชั้น3เนี่ยเราก็บิดอีกแกนนึงที่ตั้งฉากซึ่งมันก็จะได้เอฟเฟกต์แบบนี้ครับที่เราเห็นกันมันก็จะรับทั้งถนนธนรัตน์ทั้งทางขาที่เราจะวิ่งเข้าไปเขาใหญ่หรือจากเขาใหญ่จะกลับบ้านไปทางถนนมิตรภาพนะครับแล้วก็มอเตอร์เวย์ใหม่ที่กำลังจะม้วนลงมาด้วยมันก็จะเห็นทั้ง3แกนครับอันนี้ก็คือจะไปต่อว่าทำไมมันถึงเกิดการบิดแกนหลายแบบขึ้นมาอย่างนี้นะใช่แล้วก็ถ้าเสริมกับพี่ต้องนิดนึงคือถ้าในแง่การดึงดูดนักท่องเที่ยวเนี่ยมันคือการขึ้นทางสูงแล้วก็การแคนทิลีฟที่เรารู้สึกว่ามันน่าจะช่วยแบบดึงดูดผู้คนได้ดีมันเตะตาหน่อยว่าโอ้มันลอยได้เนาะยืดแล้วก็แบบมันก็ขายได้เหมือนกันครับในส่วนของพวกวัสดุต่างๆที่เลือกมาแคลดอันนี้ก็จะเป็นตัวไม้เทียมนี้ใช่ไหมนะใช่ครับก็ผ้าเพดานมันก็เป็นไม้แบบเป็นไม้เทียมแบบทาสีต้องให้ช่างเข้ามาไล่สีเป็นโทนๆนะต้องกำหนดว่าขอ4เฉดแล้วก็ต้องมาดูว่าแบบได้ไหมก็ต้องกลับไปกลับมาอยู่หลายรอบเหมือนกันก็คือถ้าสมมติว่ามันเป็นสีเดียวไปเลยมันก็อาจจะดูไม่แบนไปแล้วก็ดูไม่เป็นบ้านเป็นธรรมชาติเท่าไหร่ครับแล้วก็หลังคาก็จะเป็นชิงเกิลรูฟที่สีพยายามเลือกให้มันเป็นโทนสีน้ำตาลเข้มอย่างเงี้ยครับโครงสร้างก็ใช้วิธีง่ายๆทาสีน้ำตาลเป็นเหล็กทาสีอลูมิเนียมก็ตอนแรกกะว่าถ้าอยากได้เป็นแบบpowder coat สีน้ำตาลกับเป็นลายไม้ด้วยซ้ำอะไรอย่างเงี้ยแต่ก็รู้สึกสุดท้ายมันเป็นเรื่องงบประมาณแล้วก็เราก็คิดว่าจริงๆมันเป็นสีธรรมชาติสีแบบสีชาที่เหมือนกับสมัยก่อนงานสมัยก่อนเราจะเห็นอลูมิเนียมสีชาที่เป็นอะโนไดซ์มันจะเป็นฟีลเหมือนพวกอาคารออฟฟิศหรืออะไรอย่างงี้ก็มีใช้ใช่ไหมครับสำนักงานใช่ระยะหลังๆอลูมิเนียมสีจะหมายถึงว่าสีชาจะไม่ค่อยถูกใช้เพราะมันถูกมองว่ามันเก่าแล้วไม่ได้แต่พอมาอยู่ที่นี่มันก็อยู่ได้นะมันก็ไปได้มันก็เข้ากับส่วนอื่นๆของอาคารครับโอเคครับงั้นเดี๋ยวชวนพี่บอกไม่ต้องเดินเข้าไปดูด้านในตรงนี้นิดนึงนะครับได้
อนนี้เราก็เดินเข้ามานิดนึงนะครับอยากให้พี่โอ๋พี่ต้องเล่าถึงวิธีการแยกทางสัญจรหรือ circulation นิดนึงครับว่าพอเข้ามาเนี่ยมันจะแยกออกเป็นโซนไหนอะไรยังไงบ้างครับก็พอเข้ามาจากที่จอดรถเข้ามาตรงกลางครับก็ทางฝั่งนี้จะเป็นคาเฟ่ครับที่ขึ้น3ชั้นจากแมสข้างหน้าแล้วก็ฝั่งนี้จะเป็นร้านขายของฝากครับร้านขายของฝากเนี่ยก็จะมีสเปซอยู่2ส่วนคือส่วนที่เป็นอินดอร์คือเป็นในห้องแล้วก็ส่วนที่เป็นข้างหน้าเหมือนเดิมที่ยังคงความแบบเหมือนสมัยก่อนที่ยังเป็นเต็นท์ใช่ป่ะครับคนขับผ่านแล้วซื้อของเนี่ยก็สามารถจอดรถแวะซื้อแล้วก็ไปได้เลยยังเก็บคาแรคเตอร์แบบเดิมไว้แต่ว่านำเสนอในรูปแบบใหม่ก็เป็นเคาน์เตอร์ขายของแล้วก็เดิมเนี่ยตรงนั้นเขาจะมีเตาเผาข้าวหลามเดิมที่เป็นอิฐบล็อกก็ยังเอากลับมาใช้เพราะว่ารู้สึกว่าโครงสร้างมันน่าสนใจมีความสวยงามอยู่ก็ดึงขึ้นมาให้เป็นตัวโชว์เลยครับแล้วก็สามารถอุ่นข้าวหลามได้จริงข้างหน้าแล้วเราก็ต่อยอดก็คือต่อภาษาเนี้ยออกมาเป็นเคาน์เตอร์พร้อมแล้วก็ขายของฝากอย่างอื่นเพิ่มให้มันชัดเจนขึ้นจากทางหน้าถนนเห็นเด่นชัดมากขึ้นครับก็คือแสดงว่ามันจะมีส่วนที่อิฐบล็อกนี้มันเป็นเตาเผาจริงๆกับส่วนที่ตรงนี้ที่วางของขายเนี่ยอันนี้คือเป็นการเดคอเรทแล้วใช่อยากจะถามว่าในส่วนของงานอินทีเรียของร้านขายของฝากเนี่ยครับมีการดีไซน์ยังไงบ้างครับโจทย์ก็คือจริงๆแล้วมันก็คือเหมือนคล้ายๆทำซูเปอร์มาร์เก็ตธรรมดาถูกป่ะครับมาร์เก็ตแต่ว่าเวลาทำก็คิดว่าโอ้ถ้าเกิดเราใช้ของที่มันสื่อสารง่ายๆอะไรอย่างเงี้ยครับก็คือโครงเหล็กเชลฟ์อะไรอย่างเงี้ยแล้วก็มีพวกตะกร้าลังผลไม้พลาสติกอย่างเงี้ยครับเราก็วัดดิเมนชันกันว่าแบบเชลฟ์มันเอาตะกร้าเนี่ยจะวางทางนอนวางทางตั้งตะแคงยังไงแบบสินค้าถึงจะนั่นได้อะไรอย่างเงี้ยครับแล้วก็อย่างงานไฟอย่างเงี้ยก็เอาตะกร้าผลไม้เนี่ยมาคว่ำลงแล้วก็ติดไฟเพิ่มเข้าไปอะไรอย่างเงี้ยครับบางส่วนก็เอากระด้งมาแล้วก็เราก็ทำเสาเหล็กมารับแล้วก็วางของเพื่อดิสเพลย์มันก็จะดูมีความแบบมีคาแรคเตอร์มากขึ้นแล้วก็ยังคงความลิงก์กับความเป็นแบบเหมือนชาวบ้านอะไรอย่างเงี้ยมาขายของแต่ว่าทำให้มันแบบโมเดิร์นขึ้นสวิสมันขึ้นมาให้มันแบบสนุกขึ้นอะไรอย่างเงี้ยครับเคาน์เตอร์ไม้ตาลด้วยไหมเคาน์เตอร์ไม้ตาลเพราะสะสมเฟอร์นิเจอร์ไม้ตาลอะไรอย่างเงี้ยทางคุณพ่อเอามาใช้ถ้าในแง่มุมมองที่เพิ่มพี่ต้องนิดนึงคือถ้าเราเข้าไปข้างในเราจะเห็นว่าด้านสกัดของฝั่งนู้นมันจะเป็นกระจกหมดเลยเพราะมันมีต้นไม้ต้นคูนที่เป็นต้นสำคัญอีกต้นหนึ่งก็รู้สึกว่าเราอยากเหมือนทำร้านขายของฝากที่มันไม่ได้เป็นซูเปอร์มาร์เก็ตมากแต่รู้สึกว่ามันเป็นส่วนหนึ่งของบ้านแล้วมันเปิดเชื่อมกับธรรมชาติข้างนอกครับแล้วก็จริงๆโดยปกติก็คือจะไม่ได้แบบเปิดแอร์ก็คือทำเป็นหน้าต่างที่สามารถจะให้ลมถ่ายเทเวนติเลตได้แต่เราก็ยังมีแอร์ไว้ในเขาใหญ่ในช่วงฤดูร้อนที่แบบไม่ไหวอะไรอย่างเงี้ยครับทีนี้นอกเหนือจากฝั่งด้านขวาที่เป็นโซนขายของฝากเนี่ยครับจริงๆพื้นที่ตรงกลางตรงนี้ผมรู้สึกว่ามันก็เป็นจุดที่น่าสนใจเหมือนกันสมมติถ้าเรามองว่าการเข้าบ้านมามันต้องมีส่วนโฟเย่ส่วนต้อนรับอะไรบางอย่างเนี่ยคือตรงนี้มันก็เป็นจุดหนึ่งที่ผมว่ามันมีการคิดเรื่องของการรับรู้ในเรื่องของสเปซประมาณนึงเหมือนกันครับว่าทำไมถึงต้องมีพื้นที่ตรงนี้แล้วมันถูกดีไซน์มาเพราะอะไรคือมันก็จริงๆตรงนี้คือเหมือนทำหน้าที่เป็นโถงบ้านนั่นแหละมันทำหน้าที่แจกทั้งแบบมันมีหลายแกนที่มันแบบเข้ามาชนกันตรงนี้นะไปแกนนี้ขึ้นบันไดอยู่ข้างหลังแก๊ปแล้วก็เข้าแกนนี้เข้าแกนนี้อะไรอย่างเงี้ยครับแต่ว่าหน้าที่ของมันในเชิงดีไซน์มันคือทำหน้าที่แบบเหมือนทรานสเฟอร์ประสบการณ์ก่อนจากข้างนอกเนี่ยก่อนเข้าไปสู่พอร์ตข้างในคือเราจะเห็นว่าคือเมื่อกี้อยู่ข้างนอกเสียงมันก็จะดังเสียงถนนผ่านไปผ่านมาแล้วมันก็จะแบบเราก็รู้สึกเร่งร้อนแต่เวลาเราเดินผ่านสเปซที่มันเป็นเหมือนกับจริงๆเป็นแกลแอเรียนึงที่มันเป็นโฟเย่ที่แบบเดินเข้าไปข้างในมันอาจจะช่วยทำให้แบบเราสงบลงแล้วก็มันเชื่อมกับส่วนได้กลมกลืนกลมกล่อมมากขึ้นตอนที่คุยกับพี่โอ๋พี่ต้องเนี่ยตอนทำข้อมูลเนี่ยก็จะมีเล่าให้ฟังว่าของเดิมจริงๆร้านนี้เนี่ยก็จะเป็นร้านที่จริงๆบางทีคุณแม่เขาก็มานั่งเด็ดผักนั่งอะไรแล้วก็พูดคุยกับลูกค้ากันบริเวณหน้าร้านนี้เหมือนกันใช่ไหมเราก็เลยอยากจะเก็บสิ่งนั้นไว้เหมือนเดิมใช่ครับถ้าย้อนไปสมัยคุณยายเวลาคุณยายขายของก็แกก็ขายของแล้วคุยกับลูกค้าตรงนั้นใช้ชีวิตอยู่นั่งบนแคร่อะไรอย่างเงี้ยครับซึ่งตรงนี้เราก็ยังเก็บแคร่ไว้อยู่ก็คือตรงนี้เลยก็มีเพิ่มทำให้ความเป็น
คุณยายความเป็นบ้านหรือพลังชีวิตของเขาด้วยมันสมบูรณ์ขึ้นอะไรเงี้ยครับ ครับแล้วก็มันจะมีห้องหนึ่งห้องก็คืออันนี้เหมือนมีติดข้างหน้าว่าเป็นห้องคุณยาย ครับ ซึ่งห้องนี้จริงๆคือเป็นห้องอะไรอ่ะพี่ มันคือ จริงๆเป็นห้อง Family Room Family Room ห้องเลี้ยงหลาน ครับ ที่แบบข้างในอาจจะรกๆหน่อยมันก็มีที่เป็นฐานที่พักของเขาเหมือนกันนะครับ ห้องนี้เนี่ยก็จะเห็นว่าติดเหมือนเป็นฟิล์มดำนะ ใช่ ฮะซึ่งอันนี้ก็อาจจะโอเคมีความเรื่องของความเป็นส่วนตัวด้วย ใช่ แต่ผมว่าสิ่งที่สำคัญก็คือการที่เรายังคงห้องนี้ไว้อยู่มันทำให้ เรื่องของความเป็นครอบครัวมันยังคงเกิดขึ้นนะพี่ ใช่ เพราะอย่างนั้นมันก็จะเกิดการแยกกันว่าแบบอ่ะไปเลี้ยงหลานข้างหลังในบ้านไปไม่ต้องมาปะปนข้างหน้าอะไรอย่างนี้ใช่ไหมครับซึ่งจริงๆมันก็อาจจะย้อนกลับไปเหมือนที่เราคุยกันว่าการออกแบบร้านนี้ยังไงเรายังคงอยากเหมือนมีแนวคิดเหมือนการออกแบบบ้านอยู่ แล้วก็ทำให้ความสัมพันธ์ของคนในครอบครัวมันยังเกิดขึ้นอยู่ ใช่ครับ อยากจะถามเพิ่มเติมนิดนึงว่าในส่วนของพื้นตรงนี้ครับก็จะเห็นว่ามีการดีไซน์ที่มันเชื่อมต่อไปกับแนวของร้านขายของฝากครับซึ่งจริงๆแล้วตอนแรกผมก็นั่งคิดว่าจริงๆการทำทางเดินตรงนี้เนี่ยมันจะมีก็ได้หรือไม่มีก็ได้แต่ว่าพอมีมันก็เหมือนได้ฟีลลิ่งเหมือนความเป็นบ้านเหมือนกันเพราะมันก็เกิดการใช้งานที่หลากหลายได้ใช่ไหมใช่ครับมันคือระเบียงบ้านอะplay area ที่แบบจริงๆเราเพิ่มพื้นที่ขายก็ได้หน่อย ครับแต่ให้กว้างขึ้นนะพี่ใช่แต่เรารู้สึกว่าความเป็นบ้านหรือว่าความรู้สึกการออกมานั่งพักผ่อนสบายๆมันสำคัญซึ่งระเบียงมันทำหน้าที่นั้นครับเรื่องของดีไซน์มันถ้าเพิ่มจากที่เมื่อกี้ที่พี่ต้องบอกเรื่องของชั้น2นะครับครับเรามีเพิ่มตรงส่วนที่มันเป็นพวกม้านั่งต่างๆหรือราวกันตกพวกนี้ครับเพราะว่ามันเป็นส่วนที่มันโอบล้อมขอดนี้แล้วมันก็เชื่อมมาขอดนี้โดยตรงการเพิ่มแบบราวกันตกที่มันเป็นม้านั่งแบบชาวบ้านมันก็เพิ่มความรู้สึกออกมาให้คนมานั่งแล้วเวลาเขาทานอาหารเสร็จก็มานั่งแล้วคนข้างบนข้างล่างมันก็จะเห็นกันหมดครับก็เกิดการคอนเนคเชื่อมโยงนะครับแล้วก็นิดนึงจริงๆมันช่วยในเรื่องรูปด้านด้วยครับคือรูปด้านอาคารเดิมเนี่ยคือสังเกตว่าเส้นของคอนกรีตกันศาสตร์เนี่ยมันค่อนข้างใหญ่แล้วพอเราเดินเส้นราวกันตกกับเส้นเหล็กตัวนี้ครับที่เสริมโครงสร้างเข้าไปอะครับมันก็ทำให้ทุกอย่างดูเบาลงแล้วก็เหมือนทอนสเกลมันให้ดูแบบ humble ขึ้นดูเสาเล็กๆที่เราตั้งไว้ก็ตั้งใหม่เหมือนกันครับส่วนหนึ่งก็รับแรงแต่อีกส่วนหนึ่งมันช่วยทอนสเกลทำให้มันดูน่ารักมีความเป็นบ้านมากขึ้นครับโอเคครับเดี๋ยวจากตรงนี้เดี๋ยวเราไปดูส่วนคาเฟ่กันต่อครับก็มาอยู่ในโซนของคาเฟ่แล้วนะครับอยากให้พี่บอกพี่ต้องเล่าถึงการออกแบบคาเฟ่นึงครับทั้งในเรื่องของ space แล้วก็เรื่องวิธีการจัดวางเฟอร์นิเจอร์รวมถึงการตกแต่งอินทีเรียมูดของอินทีเรียเราอยากให้มันแบบดึงโมเดิร์นขึ้นมาแบบมากหน่อยแล้วก็ส่วนที่มันเป็นแบบโลคอลก็อาจจะเหลือองค์ประกอบเล็กน้อยหรือเอามาทวิสต์ให้มันแบบเป็นอีกแบบนึงน่าสนใจอะไรเงี้ยครับนั่นก็เลยจะเห็นว่ามันอินทีเรียมันเป็นสีขาวทั้งหมดที่คอนทราสต์จากสีน้ำตาลโดยรอบเลยที่อาจจะมีเอลิเมนต์ที่มันเป็นแบบเด่นๆอยู่แค่อัน2อันอย่างถ้าเป็นอันนี้ก็อาจจะเป็นเบื้องรอนที่เป็นเคาน์เตอร์ครับหรือว่าแบบตัวโคมไฟเองที่แบบเอาซ่อมพวนช้อนพวนที่มันรีเฟอร์ถึงแบบการเกษตรอะไรเงี้ยมาทำเป็นโคมไฟก็คือยังคงมีการนำเอาเหมือนเป็นอ็อบเจกต์ที่มันเกี่ยวเนื่องกับการเกษตรอะไรมาใช่จริงเราต้องการจะเชื่อมพื้นที่ของคาเฟ่ชั้นเนี้ยไปกับชั้น2ด้วยก็เลยคิดว่ามันจะต้องมีฟีเจอร์อะไรนึงที่เหมือนเป็นพระเอกของตรงนี้ในการดึงก็เลือกใช้ตรงนี้มาครับเพราะข้างบนก็เป็นคาเฟ่อีกชั้นนึงที่สามารถขึ้นรับเครื่องดื่มแล้วก็ขึ้นได้จากทางบันไดขึ้นไปข้างบนอะไรอย่างเงี้ยครับที่สวนนี่ก็พยายามใช้แบบทุกตารางเมตรของที่ดินเลยมันก็สู่อยู่ที่ขอบเขตที่ดินพอดีก็ทำให้มันเป็นที่นั่งเอาท์ดอร์แล้วก็ต้นไม้นี่เป็นต้นไม้ใหม่ที่คุณพ่อเอามาลงแล้วก็เลือกฟอร์มได้สวยมากครับจริงๆมันเป็นต้นเดิมตรงนี้แต่ว่าย้ายจุดมาไว้ตรงนี้แล้วมันก็ลงกับสเปซนี้พอดีครับฟอร์มก็สวยแล้วก็ด้านหลังนี่จะมีทางที่เลี้ยวไปห้องน้ำได้ด้วยใช่ครับทีนี้ถ้าเกิดว่าเราจะขึ้นไปส่วนของชั้น2เนี่ยบันไดจะไม่ได้อยู่ในคาเฟ่ตรงนี้ทำไมถึงมีการเอาบันไดแยกไปไว้ข้างนอกคือเอาวางโจทย์ไว้ว่าบันไดเนี้ยมันจะอยู่ตรงกลางเพื่อที่จะ access แบบฝั่งนึงเนี่ยพอเราเดินขึ้นมาปุ๊บพอถึงชั้น2เนี่ยฝั่งนึงเนี่ยจะไปทางร้านอาหารแล้วก็อีกฝั่งนึงเนี่ยมาทางคาเฟ่ได้ด้วยเราก็เลยวางบันไดไว้แบบแยกแล้วก็เป็นเหมือนซีมีเอาท์ดอร์ให้เหมือนบ้านสวนที่แบบว่าบันไดมันไม่ได้แบบอยู่อินดอร์อะไรอย่างเงี้ยครับก็คือถ้าเกิดว่ามีคนที่จะมาร้านอาหารเขาจะได้เข้าได้เลยมีอันเขาก็ต้องมาผ่านในโซนนี้ใช่
ตอนที่อยู่ในคาเฟ่เนี่ยเราก็จะเห็นในส่วนของเสาซึ่งมันเป็นโครงสร้างเหล็กชัดเจนเลยนะครับทั้งเสาคานเนี่ยครับก็เลยอยากถามว่าตอนที่เราเริ่มสร้างตรงนี้ทำไมถึงเลือกเป็นโครงสร้างเหล็กครับจริงๆก็มีหลายเหตุผลเหมือนกันนะฮะอาจจะเป็นเหตุผลที่หนึ่งมันอาจจะเป็นเรื่องของความรู้สึกที่เป็นบ้านอยากให้รู้สึกเหมือนเป็นบ้านเนาะครับซึ่งพอเป็นบ้านนะการใช้เหล็กมันได้ขนาดที่มันเล็กกว่าอยู่แล้วกว่าเป็นถ้าสมมติเป็นเสาปูนมันก็จะหนากว่าปกติแล้วมันอาจจะให้ความรู้สึกมันเป็นร้านอาหารหรือเป็นอาคารสาธารณะอะไรอย่างเงี้ยพอเป็นเหล็กมันอาจจะได้ความรู้สึกที่มันเบาบางกว่าครับคือเราคิดถึงบ้านไม้สมัยก่อนที่เป็นไม้แล้วเมมเบอร์ของเหล็กหรือโปรไฟล์ของเหล็กเนี่ยมันเวลามันทดแทนไม้อะสเกลมันใกล้กันกับคอนกรีตที่ต้องหล่อให้มันหนากว่ามันก็น่าจะได้มูดกันโทนที่กลับไปตรงนั้นแต่ว่าเหล็กมันก็ดึงให้มันโมเดิร์นขึ้นมาด้วยมันก็ตอบโจทย์ตรงนี้ด้วยครับก็ถือว่าเหมือนตอบ2อย่างเลยนะครับงั้นเดี๋ยวจากตรงนี้ให้พี่โอ๋พี่ต้องพาขึ้นไปดูชั้น2ต่อครับได้ครับตอนนี้ก็มาอยู่ที่ชั้น2แล้วนะครับซึ่งเมื่อกี้เราขึ้นบันไดจากด้านหน้ามาแล้วก็โซนคาเฟ่จะอยู่ข้างหน้าแต่ว่าตอนนี้ผมให้พี่โอ๋พี่ต้องพาเข้ามาลึกหน่อยเราก็จะเห็นเลยว่าตรงนี้เป็นจุดที่เชื่อมต่อกันก็คือจะเป็นพื้นที่ของร้านอาหารเดิมนะใช่ใช่เราก็จะเห็นว่าส่วนของคาเฟ่กับร้านอาหารเนี่ยมันเชื่อมแล้วก็จะมีการลดระดับมานิดนึงครับงั้นเดี๋ยวผมเริ่มให้เล่าตั้งแต่ส่วนของคาเฟ่ก่อนดีกว่านะครับว่าชั้น2เนี่ยมีการดีไซน์ไว้ยังไงบ้างครับชั้น2เนี่ยพื้นที่มันไม่ได้ใหญ่มากครับคือพอเปิดประตูเข้ามาปุ๊บเนี่ยมันจะเจอวอยก่อนเป็นช่องเปิดที่เราเห็นฟีเจอร์ของไอโคมไฟช้อนพวนซ่อมพรวนตรงนั้นนะครับเปิดเข้ามาปุ๊บเห็นสิ่งนี้ก่อนเลยแล้วก็ค่อยเลี้ยวเข้าไปที่เป็นสเปซตรงส่วนที่นั่งทานครับแล้วก็วอยตัวนี้มันก็พยายามจะเชื่อมโยงกับชั้น1มองลงไปได้ครับตรงส่วนที่นั่งทานนะครับมันก็จะเปิดหน้าไปทางด้านหน้าถนนนะครับก็จะมีทั้งส่วนที่พอดีหน้าต่างตรงนั้นค่อนข้างสูงก็เลยดีไซน์เป็นนั่งแบบสเกลบาร์ครับแล้วก็มีโต๊ะกลางแล้วก็จริงๆเฟอร์นิเจอร์เนี่ยแทบจะเป็นลอยตัวทั้งหมดแบบง่ายๆคราวนี้มันก็จะมีผนังผืนหนึ่งที่เป็นผนังทึบก็รู้สึกว่าเราต้องจัดการอะไรกับพื้นที่นี้ก็ใช้สีม่วงที่เป็น CI ดึงเข้ามาให้มันแบบสนุกขึ้นเอากราฟิกที่ทางทีม CI เขาดีไซน์มานะแล้วก็มีโค้ดข้อความที่แบบว่าของคุณยายทำกินยังไงทำขายอย่างนั้นอะไรอย่างเงี้ยครับขึ้นมาแล้วก็ถัดจากส่วนคาเฟ่มาก็จะเป็นบันไดที่ขึ้นไปชั้น3ได้ใช่ไหมครับใช่แล้วก็จะมีห้องอยู่ห้องนึงอันนี้เป็นห้องอะไรนะครับพี่จริงมันเป็นห้องคือเกิดจากความต้องการของลูกค้านะครับคล้ายๆประชุมสัมมนาเล็กๆเป็นแบบเป็นกลุ่มเล็กๆอย่างเงี้ยครับ8 ถึง 10 คนอย่างเงี้ยก็สามารถใช้ห้องนี้ได้แล้วก็จริงๆมันยืดหยุ่นด้วยครับคือถ้าสมมุติว่าย้ายเฟอร์นิเจอร์ออกจริงๆมันด้วยความที่มันเป็นสเต็ปเป็นบันไดเนี่ยมันเป็นสเตจอันนึงเหมือนกันคือแบบนึกถึงเวลางานจัดเลี้ยงเนาะที่แบบงานแต่งงานมีพิธีกรด้วยเขาก็คิดถึงแบบนั้นนะเขาบอกว่าถึงเวลาถ้าเป็นแบบนั้นก็เดี๋ยวเอาเครื่องเสียงอะไรมาต่อเขาก็จะเปลี่ยนจากห้องประชุมเป็นฟังก์ชันอื่นเราก็เลยปรับตรงนี้เป็นบานเฟียมเพื่อที่จะเปิดได้หมดแล้วตรงนี้ก็เหมือนคล้ายๆเป็นเวทีย่อมๆครับแล้วยังแซวกันเล่นๆเลยว่าแบบมาจัดงานแต่งงานก็ได้นะแล้วก็พอต่อเนื่องมาก็จะมีการเปลี่ยนระดับแล้วก็ลงมาสู่ส่วนของร้านอาหารนะครับถ้าเกิดให้เล่านิดนึงว่าส่วนที่มันมีการเชื่อมต่อกันระหว่างร้านอาหารเดิมกับส่วนคาเฟ่ใหม่เนี่ยมันมีการเชื่อมต่อกันตรงไหนยังไงครับจริงๆก็คือตรงปลายบันไดขั้นบนสุดนะก็คือเป็นแยกโครงสร้างกันตรงนั้นครับแล้วก็เหมือนกับไอ้ตัวบันไดเนี่ยอยู่ในโครงสร้างเดิมแล้วก็ไอ้ตัวที่เป็นระดับข้างบนก็อยู่ในโครงสร้างใหม่ครับเพราะนั้นมันก็เวลาสุดตัวไม่เท่ากันมันก็จะมีรอยต่อตรงแค่ตรงนั้นครับอยากให้พี่โอ๋ไม่ต้องเล่าถึงการเปลี่ยนแปลงในส่วนของโซนร้านอาหารเดิมนะครับเห็นว่ามีการเปลี่ยนหลังคาด้วยใช่ไหมใช่ที่โซนนี้เราไม่ได้ทำอะไรเยอะมากเนาะก็จะเปลี่ยนในสิ่งที่รู้สึกว่ามันสำคัญสุดแต่ส่วนอื่นก็อาจจะคงเดิมเลยอาจจะเปลี่ยนเลเยอร์เฟอร์นิเจอร์ใหม่เพื่อที่จะประหยัดงบประมาณครับไอสิ่งที่สำคัญก็คือเรื่องหลังคาตอนแรกมันเป็นหลังคาเพลิงนะครับหลังคาเอียงมันอาจจะไม่ได้สื่อถึงความเป็นบ้านมากนะก็เลยทำให้มันเข้ากันกับองค์ประกอบโดยรวมก็เปลี่ยนเป็นหลังคาจั่วครับแล้วก็จะมีส่วนของหลังคาที่มันยื่นออกไปบังแดดบังฝนให้นิดนึงนะครับ
ก็ส่วนตรงนี้ตรงเรื่องของ lighting ก็จริงๆก็จัดการเล็กนิดๆหน่อยๆแต่ว่ารู้สึกมันก็มี effective ดีก็คือแบบมันจะมีไฟที่ส่องขึ้นไปบนหลังคาฝ้าเพดานก็ทำให้ space ทั้ง space มันโกลว์แต่ว่าส่วนพวกไฟจุดๆแท็กไลท์พวกนี้มันก็เป็นไฟฟังก์ชันสำหรับการกินอาหารปรับตรงนี้ครับปรับ2เส้นปรับไซส์ lighting แล้วก็ปรับตรงหลังคาโอเคครับแล้วก็จริงๆมุมนี้ผมก็รู้สึกว่ามันเป็นมุมที่บรรยากาศดีไม่ว่าจะอยู่ชั้น1หรือชั้น2นะพี่เราก็สามารถจะคอนเนคกับคอร์ดได้แล้วก็เห็นความร่มรื่นต้นคูณของอะไรต่างๆนะใช่โอเคครับเดี๋ยวจากตรงนี้เราขึ้นไปชั้น3กันต่อนะครับพี่ได้ตอนนี้เราก็ขึ้นมาชั้น3แล้วนะครับก็จะเห็นว่า Space มีความน่าสนใจมากๆเลยนะฮะเดี๋ยวเริ่มจากให้พี่พี่ต้องเล่าให้ฟังนิดนึงครับว่าการดีไซน์เป็นยังไงบ้างลักษณะการนั่งของชั้น3เนี่ยจะเปลี่ยนไปจากชั้น1ชั้น2ที่เป็นนั่งโต๊ะกับเก้าอี้แล้วก็คิดว่าในความเป็นบ้านสวนเราคุ้นเคยกับการนั่งพื้นอะไรอย่างเงี้ยแต่ก็ใช้องค์ประกอบแบบเดิมๆหมอนสามเหลี่ยมเบาะรองนั่งอะไรอย่างเงี้ยครับแล้วก็เลยเลือกเป็นแบบนี้คราวนี้ผ้าที่เราใช้นะครับเราก็คิดว่าทำยังไงให้มันดูแบบโลคอลยังดูแบบนั้นก็เอาผ้าขาวม้ามาใช้แต่ว่าเราเลือกโทนสีของสีไอก็คือม่วงเขียวอะไรอย่างเงี้ยครับมาใช้แล้วก็ผ้าที่ใช้อย่างม่วงก็จะเป็นผ้าแบบผ้าทอมือที่เป็นเบาะรองนั่งกับตัวหมอนที่เป็นผ้าขาวม้านะครับแล้วก็จริงๆอย่างจุดที่ผมรู้สึกชอบก็คือจากบันไดที่มันขึ้นจาก1มา2เนี่ยจริงๆพอ2มา3มันก็เป็นส่วนของบันไดเหมือนกันแต่ว่าเหมือนเราก็ดีไซน์เบรนให้บันไดเนี่ยมันอินทิเกรตเข้ากันกับพื้นที่ใช่ไหมครับในการที่จะใช้งานเป็นที่นั่งได้ด้วยใช่ก็คือเพิ่มพื้นที่ใช้สอยครับแล้วก็ลักษณะตรงนี้มันก็เลยเป็นเหมือนแบบทั้งบันไดแล้วก็ทั้งเป็นเหมือนแอมฟิเทเตอร์อย่างเงี้ยที่นั่งได้ด้วยซึ่งจริงๆวิวเหมือนพี่ก็ให้มันมองได้2ฝั่งเลยใช่ไหมครับฝั่งนี้จะเปิดเยอะหน่อยเพราะมันเป็นดับเบิลไฮท์เนาะตรงชายพักบันไดไปจนถึงฝ้าเพดานแล้วฝั่งนี้ก็คือจะเป็นส่วนที่ยื่นที่มองจากข้างนอกแล้วเห็นเป็นส่วนที่ยื่นเห็นที่ระเบียงซึ่งสามารถนั่งหันหน้าเข้ามาก็ได้หรือว่านั่งค่อยขาไปข้างนอกก็ได้ครับด้านข้างนี้ก็จะเป็นเหมือนกับเป็นช่องที่อาจจะเป็นกิมมิคเล็กๆน้อยๆที่มันรีเฟอร์มาจากงานสถาปัตยกรรมพื้นถิ่นที่ถึงเวลาบ้านพื้นถิ่นจะมีแบบช่องที่เป็นช่องห้องพระหรือว่าส่วนที่แบบวางของที่มันยื่นออกมาก็ลองใส่เข้าไปแล้วก็ใช้ให้มันเป็นที่นั่งด้วยเหมือนกันครับอันนี้ก็จะได้วิวในคอร์ดแทนเป็นในคอร์ดแล้วก็มีที่คิดไว้คืออันนี้ครับเป็นรูปของครอบครัวแต่มีคุณแม่คุณพ่อคุณยายที่อยู่ตอนที่งานเสร็จแล้วเรามาเห็นคุณนัทยืนอยู่คือถ้าในแง่ของคนที่มาใช้งานลูกค้าเนี่ยเขาก็จะอาจจะรู้สึกว่ามันมีประวัติศาสตร์หรือมีอะไรเกี่ยวข้องกับคุณยายครับแต่ถ้าในแง่ของครอบครัวเขาเองเนี่ยเขาบอกว่าคุณนัทบอกว่าถ้าน้องๆมาเห็นน่าจะน้ำตาแตกกันอะไรเงี้ยคือแบบมันก็เป็นที่เก็บความทรงจำของเขาด้วยอย่างหนึ่งเนาะแล้วก็ในขณะเดียวกันมันก็ทำหน้าที่แบบเป็นพื้นที่ทำมาหากินของเขาด้วยครับแล้วก็อีกอย่างนึงที่อยากถามคือเรื่องของ lighting ฮะจริงๆ lighting เองก็จะเห็นว่ามันก็เป็นแค่เส้นเดียวเลยแต่ว่ามันได้เอฟเฟกต์ที่ดีมากก็คือจริงๆเนี่ยทาง lighting designer เนี่ยครับบริษัท Light East เนี่ย suggest เรามาว่าเหมือนกับว่าเอาสตัดแล้วก็ให้ทำตัวเนี้ยเหมือนคล้ายๆลอยตัวเนี้ยครับแค่2เส้นแล้วก็ไฟก็จะเป็นสตริปไลท์ LED 2เส้นนะครับเพื่อที่จะสะท้อน indirect ขึ้นไปบนฟ้าห้องนี้คือสังเกตว่าเราไม่ใช้ดาวไลท์เลยสักกระดวงเดียวคือมันไม่คิดว่าแค่2เส้นเนี้ยมันสะท้อนไปบนฟ้าขาวแล้วมันจะทำให้ทางสเปซเหลืองหมดแล้วก็สว่างเพียงพอซึ่งก็ดูเป็นวิธีที่เวิร์กสำหรับทุกสเปซในที่นี้ที่มันมีหลังคาครับ Lighting Designer เขาจะดีไซน์เหมือนกับให้ไฟมันอัพไลท์ขึ้นหลังคาให้มันโกลว์ซึ่งมันทำให้สเปซมันแบบดูกว้างขึ้นแล้วก็เน้นฟอร์มหลังคาให้มันชัดขึ้นด้วยแล้วก็สว่างด้วยการที่เราใช้สีขาวสีอ่อนมันก็เลยสะท้อนเยอะก็เหมือนกับเป็นเล็กน้อยแต่เอาทั้งสเปซอยู่ไม่ต้องมีไฟตรงจุดอื่นที่แบบทำให้สว่างครับหลัง
งจากที่ดูพื้นที่โดยรวมครบแล้วครับก็ชวนพี่โอ๋พี่ต้องมานั่งมุมเดิมตรงคอร์ดกลางนะครับก็ยังยืนยันว่ามันมีฟีลลิ่งของความเป็นบ้านนะพี่อยากจะให้พี่โอ๋พี่ต้องแชร์นิดนึงครับว่าหลังจากที่ได้มาดีไซน์ร้านสวนคุณยายแล้วเนี่ยมีมุมมองอะไรที่อยากจะแชร์บ้างครับครับแต่ละโปรเจกต์ที่เราทำมันมีความเฉพาะตัวที่มันไม่เหมือนกันครับอย่างโปรเจกต์นี้มันก็จะมีความพิเศษของมันที่เราสามารถใส่วิธีคิดเรื่องการสร้างงานออกแบบที่มันไปส่งเสริมเรื่องพลังชีวิตของเขาได้เราอาจจะไม่ได้ตั้งคำถามว่าจะทำยังไงให้ผลิตภัณฑ์ขายดีแต่เราอาจจะตั้งคำถามว่าจะทำยังไงให้คนขายรู้สึกพราวที่จะขายหรือว่ามีความแบบมีภูมิใจที่จะขายครับซึ่งเราก็คิดว่าโปรเจกต์นี้มันสามารถทำได้แบบนั้นความรู้สึกความผูกพันความมีชีวิตชีวาของครอบครัวหรือแม้กระทั่งในรุ่นต่อๆไปของตัวเขาเองมันก็น่าจะมีอะไรยึดเหนี่ยวยึดโยงแล้วก็เป็นสิ่งที่ทำให้ครอบครัวเขาดียิ่งขึ้นอะไรเงี้ยเป็นโชคชั้นที่2ครับแล้วพอมันเป็นโชคชั้นที่3ที่มันอาจจะเป็นสิ่งที่เกิดขึ้นกับตัวสถาปนิกเองเวลาเราทำงานแล้วเรารู้สึกว่าไอสิ่งที่เราทำมันก็ได้ผลทั้งแบบเรื่องรายได้ของเขาแล้วก็ทำให้คนมีความสุขมีครอบครัวที่มันแฮปปี้อะไรเงี้ยแล้วก็เป็นความสุขของเรากลับเข้ามาที่เราอีกทีเราก็ได้สิ่งตรงนั้นเหมือนกันครับแล้วพี่ต้องเองครับสำหรับความเป็นสถาปนิกแล้วอ่ะแล้วพอเราเข้าใจตัวโอนเนอร์ตัวเจ้าของโครงการพอ architecture มันเสร็จเนี่ยแล้วเขารู้สึกว่าตัวเขาเองอ่ะพื้นที่เนี้ยเป็นของเขาอ่ะเหมือนกับเขา belong to กับตรงเนี้ยมันก็เลยทำให้เหมือนพลังตรงนั้นน่ะมันขึ้นมาด้วยครับจริงๆอย่างเราก็มีคุยกันหลังไมค์ว่าท้ายที่สุดไอ้ schematic ที่เราเลือกอะฮะมันก็มีทั้งแบบที่โมเดิร์นไปเลยซึ่งโอเคมันอาจจะผมว่าถ้าคนทั่วไปดูก็อาจจะมองว่าเฮ้ยแบบนั้นอาจจะเวิร์กก็ได้การที่เราตั้งใจทำคาเฟ่ให้มันดึงคนแบบเป็นจุดเช็คอินที่แบบชัดเจนอะไรเงี้ยแต่ว่ามันก็คงมีบางอย่างที่เราต้องเทรดแลกไปถ้าเกิดเราเลือกแบบนั้นใช่ไหมพี่ไอ้จุดที่พี่บอกพี่ต้องบอกว่าความสัมพันธ์ของคนในครอบครัวเนี่ยบางทีเราอาจจะกลายว่าเราผลักตรงนั้นออกไปแล้วเราก็ดึงลูกค้าเข้ามาแทนอะไรเงี้ยแต่ว่านี่ก็เป็นอีกหนึ่งเคสสตั๊ดดี้ที่น่าสนใจตรงที่ว่ามันอาจจะไม่ใช่เป็นสูตรหรือรูปแบบทางการตลาดที่เราเห็นได้บ่อยๆนะพี่แต่ว่ามันกลับมีอีกหนึ่งวิธีคิดที่ผมว่ามันเวิร์กแล้วก็มันอาจจะใช้คำว่ายั่งยืนกว่าด้วยนะพี่ถ้ามองเรื่องความสัมพันธ์ของคนในครอบครัวนะครับ